สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนบรรจุน้ำดื่ม6ลิตรนะครับผมหลังจากการใช้งานแล้วทีนี้จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับทำเป็นลักษณะของกองเก็บของใช้กันนะครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับผมจากแกลลอนพลาสติกแกลลอน6ลิตรครับผม